สวัสดีครับมาพบกับทิปแอนทิกกันอีกแล้วนะครับผมทิปแอนทิก EP 9นี้เรามาดูวิธีการเพิ่มอาร์ตบอร์ดของเรากันดีกว่านะครับเป็นการเพิ่มอาร์ตบอร์ดให้เท่ากับตัวชิ้นงานพอดีเลยนะครับผมทำยังไงนั้นเราไปดูกันเลยครับผมสมมุติว่านะครับเรามีชิ้นงานอยู่3ชิ้นนี้นะครับคราวนี้เราต้องการ Export แต่ละชิ้นงานไปนะครับผมให้เป็นชิ้นงานโดดๆเราก็ต้องทำการเพิ่มอาร์ตบอร์ดแต่ละชิ้นงานไปนะครับทำได้โดยการเราเลือกชิ้นงานที่เราต้องการ Export นี้นะครับเลื่อนเข้ามาที่พื้นที่ว่างนี้นะครับมาที่เครื่องมือ Artboard Tool นี้นะครับแล้วก็มาชิ้นงานที่เราต้องการจะสร้าง Artboard เพิ่มกดปุ่ม Shift ค้างไว้ด้วยนะครับแล้วกดคลิกเลือกที่ตัวชิ้นงานครับเท่านี้เราก็จะมีอาร์ตบอร์ดสำหรับชิ้นงานที่เราต้องการนั้นเพิ่มขึ้นมาครับผมลองดูกันอีกครั้งนะครับเลือกชิ้นงานที่เราต้องการสร้างอาร์ตบอร์ดขึ้นมานะครับเลื่อนเข้าไปในพื้นที่ว่างนะครับผมมาที่เครื่องมือ Artboard Tool นะครับกดปุ่มชิปค้างไว้แล้วก็คลิกเลือกตัวที่ชิ้นงานนะครับเท่านี้ก็เรียบร้อยครับผมเป็นไงบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับง่ายสะดวกแล้วก็มันจะเพิ่มความรวดเร็วให้กับการทำงานของเรานะครับถ้าเกิดเราต้องการ Export เฉพาะตัวงานใดงานหนึ่งเราก็ต้องสร้างชิ้นงานขึ้นมาใช่ไหมครับสร้างอาร์ตบอร์ดของชิ้นงานนั้นขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องไปเปิดหน้างานใหม่นะครับผมสำหรับ Tip and Trick EP นี้ถ้าเกิดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Tip and Trick EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากติดตามด้วยแล้วกันครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ